แฟ้มลับวิเวียนโทมัสอัจฉริยะพานโรงชื่อที่หายไปจากประวัติศาสตร์ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญดำดิ่งเข้าสู่เรื่องจริงที่ยิ่งกว่าจินตนาการจากซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวงปี 1944 ณ โรงพยาบาลจอห์นฮอปกินส์ห้องผ่าตัดที่ควรจะเป็นสถานที่แห่งวิทยาศาสตร์กลับกลายเป็นฉากของเหตุการณ์ที่ประวัติศาสตร์พยายามจะปกปิดในบันทึกอย่างเป็นทางการนี่คือชัยชนะเหนือความตายศัลยแพทย์ผิวขาวได้รับคำสรรเสริญว่าคือผู้พิชิตโรคเด็กตัวเขียวเป็นครั้งแรกของโลกแต่หากคุณรีไฟลงและมองผ่านรอยร้าวของบันทึกเหล่านั้นคุณจะพบกับตัวตนที่ถูกทำให้ลบเลือนชายผิวดำในชุดทำงานเรียบง่ายที่ยืนอยู่บนม้านั่งข้างหลังศัลยแพทย์มือหนึ่งเขาไม่ใช่ผู้ช่วยพยาบาลและเขาไม่ใช่แม้แต่หมอในสายตาของกฎหมายยุคนั้นทำไมชายคนนี้ถึงต้องเข้าโรงพยาบาลผ่านประตูคนรับใช้ทั้งที่เขาคือมันสมองที่สอนเทคนิคการเย็บหลอดเลือดที่ซับซ้อนที่สุดแก้กับศาสตราจารย์ผู้โด่งดังนี่คือความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ชั้นของอคติและสีผิววันนี้เราจะขุดค้นแฟ้มคดีที่ถูกปิดตายเพื่อเปิดเผยเรื่องราวของวิเวียนโทมัสอัจฉริยะที่โลกไม่ยอมรับเพียงเพราะเขาเกิดมาในร่างกายที่ผิดสีผิวในสายตาของยุคสมัยทำใจให้พร้อมเพื่อพบกับแฟ้มลับการแพทย์ที่ยิ่งใหญ่และเจ็บปวดที่สุดคดีหนึ่งในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 มีคำสาปที่ฆ่าชีวิตเด็กทารกนับพันทั่วอเมริกาพวกเขาไม่ได้ถูกโจมตีด้วยไวรัสหรือวิญญาณร้ายแต่เป็นบางสิ่งที่ผิดพลาดอยู่ภายในกรงขังของซี่โครงทางการแพทย์เรียกมันว่า Tetralogy of Fallot หรือ Blue Baby Syndrome ภาวะที่เลือดไม่สามารถรับออกซิเจนได้เพียงพอร่างกายของเด็กๆจึงค่อยๆกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มราวกับกำลังขาดใจตายจากภายในทั้งที่ยังหายใจอยู่ในยุคนั้นหัวใจคือพื้นที่ต้องห้าม The Forbidden Zone กฎเหล็กของการแพทย์ระบุว่าใครก็ตามที่บังอาจลงมีที่หัวใจจะต้องสูญเสียความเคารพจากเพื่อนร่วมวิชาชีพหมอทุกคนทำได้เพียงเศร้ามองดูเด็กๆสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตามันไม่ใช่แค่โรคแต่มันคือปริศนาที่ไม่มีใครกล้าแก้ศัลยแพทย์ที่เก่งที่สุดในโลกต่างสายหน้าพวกเขาบอกว่านี่คือเจตจำนงของพระเจ้าที่มนุษย์มิอาจก้าวล่วงแต่พวกเขากลับหารู้ไม่ว่าคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ในตำราแพทย์เล่มใดในขณะที่โลกการแพทย์ผิวขาวกำลังมืดแปดด้านแสงสว่างเล็กๆกลับถูกจุดขึ้นในสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิดในมือของชายที่โลกตราหน้าว่าเป็นเพียงคนงานไร้ฝีมือเขากำลังทำสิ่งที่ขัดต่อกฎธรรมชาติเขาเริ่มถอดรหัสลับของหัวใจมนุษย์ในห้องแลบเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจและนั่นคือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการขโมยความตายอัจฉริยะในคราบพานโรงท่ามกลางบรรยากาศเหยียดสีผิวที่เข้มข้นในยุค 1930 ชายคนนี้ถูกมองว่าเป็นเพียงฟันเฟืองที่ไร้ค่าในระบบเขาถูกจ้างมาเพื่อทำความสะอาดกรงสัตว์และขัดพื้นห้องแลบแต่เมื่อเสียงฝีเท้าของคนอื่นจางหายไปตัวตนที่แท้จริงก็ปรากฏวิเวียนโทมัสไม่ได้แค่ทำความสะอาดห้องปฏิบัติการแต่เขากำลังดูดซับความรู้ที่แม้แต่นักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายยังเข้าไม่ถึงดร.อัลเฟรด บลาล็อกศัลยแพทย์ผู้เย่อหยิ่งเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเขาพบว่าพนักงานล้างกรงสัตว์ของเขาสามารถต่อหลอดเลือดที่ขาดสะบั้นได้แม่นยำกว่ามือศัลยแพทย์อันดับหนึ่งเสียอีกวิเวียนไม่มีใบปริญญาไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะได้รับตำแหน่งผู้ช่วยวิจัยแต่เขากลับเป็นคนคิดค้นเครื่องมือผ่าตัดชนิดใหม่ขึ้นมาเองเพื่อแก้โจทย์ที่โลกการแพทย์มองว่าเป็นไปไม่ได้นี่คือพันธสัญญาที่อันตรายลาล็อกรู้ดีว่าเขาต้องการวิเวียน
แต่โลกภายนอกไม่ยอมรับคนสีผิวนี้ทั้งคู่จึงต้องร่วมกันสร้างห้องปฏิบัติการลับที่ซึ่งความจริงถูกปิดตายจากสายตาชาวโลกในห้องแลบแห่งนั้นวิเวียนไม่ใช่พานโรงและบลาล็อกไม่ใช่เจ้านายพวกเขาคือคู่หูที่กำลังร่วมกันท้าทายมัจจุราชเพื่อปลดล็อกรหัสลับของมรณะสีน้ำเงินที่เราเพิ่งกล่าวถึงไปความร่วมมือที่โลกห้ามรับรู้เมื่อดร.บลาล็อกย้ายไปที่โรงพยาบาลจอห์นส์ฮอปกินส์เขาตั้งเงื่อนไขเดียวที่โรงพยาบาลต้องยอมรับถ้าไม่มีวิเวียนผมก็จะไม่ไปแต่นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายในเมืองที่การเหยียดผิวคือลมหายใจวิเวียนต้องเผชิญกับความจริงที่เย็นชาเขาทำงานหนักกว่าใครแต่กลับได้รับค่าจ้างในระดับคนงานทั่วไปเขาเดินเข้าโรงพยาบาลทางประตูด้านหลังและในบันทึกพนักงานเขาถูกระบุเป็นเพียงพนักงานดูแลสัตว์ทดลองแต่ภายในกำแพงห้องแลบลับกฎของสังคมถูกฉีกทิ้งบลาล็อกรู้ดีว่ามือของวิเวียนแม่นยำกว่าของเขาและสมองของวิเวียนมองเห็นทางแก้ที่ตำราแพทย์มองไม่เห็นพวกเขาเริ่มทดลองผ่าตัดหัวใจสุนัขซ้ำแล้วซ้ำเล่านับร้อยตัววิเวียนกำลังสร้างปาฏิหาริย์เขาคือคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถเชื่อมต่อหลอดเลือดแดงปอดเข้ากับหลอดเลือดแดงหลักได้สำเร็จเทคนิคที่โลกการแพทย์ตราหน้าว่าเป็นไปไม่ได้ถูกถอดรหัสโดยชายที่ไม่ได้รับอนุญาตให้สวมชุดกาวแต่ยิ่งความสำเร็จใกล้เข้ามาภัยมืดก็ยิ่งรัดตัวหากโลกภายนอกรู้ว่าการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษมาจากมือของคนผิวดำอาชีพของบลาล็อกจะจบลงและชีวิตของวิเวียนอาจอยู่ในอันตรายพวกเขาตัดสินใจเดินหน้าต่อในนามของบลาล็อกแต่ด้วยจิตวิญญาณของวิเวียนพันธสัญญาต้องห้ามนี้กำลังจะถูกทดสอบด้วยชีวิตของมนุษย์จริงๆในปฏิบัติการที่ชื่อว่า Blue Babyปฏิบัติการชี้ชะตา 29 พฤศจิกายน 1944 ห้องผ่าตัดหมายเลข 704 กลายเป็นสถานที่ประลองกับมัจจุราชบนเตียงคือไอรีนแซ็กซอนทารกวัย 15 เดือนที่ร่างกายกลายเป็นสีน้ำเงินคล้ำและกำลังจะหมดลมหายใจดร.บลาล็อกยืนอยู่หน้าคนไข้มือที่เคยนิ่งกลับสั่นเทาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเขาไม่เคยผ่าตัดเทคนิคนี้ในมนุษย์แม้จะครั้งเดียวมีเพียงคนเดียวในห้องนี้ที่ทำมันจนชำนาญแต่คนนั้นกลับไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะแตะต้องตัวคนไข้ท่านใดนั้นบลาล็อกเอ่ยปากสั่งสิ่งที่ขัดต่อระเบียบโรงพยาบาลทุกข้อตามวิเวียนเข้ามาชายผิวดำก้าวขึ้นบนหมานั่งใบหน้าของเขาอยู่ห่างจากหูของบลาล็อกเพียงไม่กี่นิ้วราวกับเงาที่คอยบงการร่างเหนือตลอดการผ่าตัดที่ยาวนานและบีบขันวิเวียนกระซิบสั่งการประดุจพระเจ้าลงมีดตรงนั้นดึงเส้นเลือดทั้งนี้ระวังอย่าให้เนื้อเยื่อฉีกบลาล็อกกลายเป็นเพียงเครื่องจักรโดยมีวิเวียนเป็นผู้ควบคุมโปรแกรมวินาทีวิกฤตมาถึงเมื่อบลาล็อกต้องเย็บหลอดเลือดเส้นที่เล็กที่สุดเขาหันไปสบตากับวิเวียนผ่านหน้ากากความเงียบปกคลุมห้องผ่าตัดจนได้ยินเสียงเข็มแทงผ่านเนื้อเยื่อหากพลาดเพียงมิลลิเมตรเดียวปฏิบัติการนี้จะกลายเป็นการฆาตกรรมและแล้วสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นเลือดที่อิ่มไปด้วยออกซิเจนเริ่มไหลเวียนร่างกายที่เคยสีน้ำเงินโมรณะกลับกลายเป็นสีชมพูแห่งชีวิตปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วแต่ในสายตาของคนนอกความดีความชอบทั้งหมดกลับถูกมอบให้ชายที่ถือมีดไม่ใช่ชายที่ยืนบนม้านั่งหลังความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์แสงสปอตไลท์ทุกดวงส่องไปที่ดร.อัลเฟรด บลาล็อกเขาถูกยกย่องให้เป็นอัจฉริยะผู้พลิกโฉมวงการแพทย์แต่ในภาพถ่ายแห่งชัยชนะเหล่านั้นกลับไม่มีที่ว่างสำหรับชายผิวดำที่ยืนบนม้านั่งขณะที่บลาล็อกได้รับรางวัลและคำชมเชยทั่วโลกวิเวียนโทมัสกลับถูกผลักไสให้กลับไปสู่เงามืดที่เขาจากมาเขายังคงได้รับค่าจ้างในอัตราเดิมเข้าโรงพยาบาลทางประตูด้านหลังและทำความสะอาดกรงสัตว์ทดลองราวกับปาฏิหาริย์ในห้องผ่าตัดหมายเลข 704 ไม่เคยเกิดขึ้น
ในวารสารการแพทย์ที่ตีพิมพ์เผยแพร่เทคนิค Blalock Taussig Shunt ชื่อของวิเวียนถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์เขาถูกทำให้กลายเป็นวิญญาณในระบบแพทย์มีตัวตนเพื่อทำงานแต่ไม่มีตัวตนเพื่อรับเกียรติยศนี่คือการโจรกรรมทางปัญญาที่เยือกเย็นที่สุดครั้งหนึ่งโลกเลือกที่จะรับเอาความรู้ของเขาแต่ปฏิเสธที่จะยอมรับตัวตนของเขาเพียงเพราะกฎเกณฑ์ไร้สาระเรื่องสีผิววิเวียนโทมัสกลายเป็นความลับที่โรงพยาบาลไม่ต้องการตอบคำถามความจริงถูกฝังลงไปพร้อมกับเวลาและเกือบจะสูญหายไปตลอดกาลหากไม่มีร่องรอยบางอย่างที่เขาทิ้งไว้ในจิตวิญญาณของเหล่านักศึกษาแพทย์รุ่นหลังร่องรอยที่ความมืดก็ไม่อาจปกปิดได้วันเวลาผ่านไปหลายทศวรรษแม้ชื่อของเขาจะไม่เคยปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์แต่ในทางเดินของจอห์น ฮอปกินส์กลับมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับปรมาจารย์ผู้ลึกลับที่สอนเทคนิคการผ่าตัดที่ยากที่สุดให้กับเหล่าศัลยแพทย์มือหนึ่งเหล่านักศึกษาแพทย์ที่เรียกตัวเองว่าลูกศิษย์ของวิเวียนต่างรู้ความจริงดีว่าชายคนนี้คือผู้อยู่หลังความสำเร็จของเคสผ่าตัดหัวใจที่ซับซ้อนที่สุดพวกเขาเริ่มตั้งคำถามถึงความผิดปกติในระบบทำไมคนที่เก่งที่สุดถึงไม่มีที่ยืนอย่างสมเกียรติกำแพงแห่งอคติเริ่มร้าวความจริงที่ถูกสะสมไว้ในใจนับร้อยเริ่มพรั่งพรูออกมาในปี 1976 แรงกดดันจากเหล่านักศึกษาแพทย์และเพื่อนร่วมงานทำให้สถาบันไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไปแฟ้มลับที่ถูกปิดตายมากว่า 30 ปีกำลังจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในที่สุดวันที่รอคอยมาทั้งชีวิตก็มาถึงวิเวียนโทมัสได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เขากลายเป็นด็อกเตอร์ในทางกฎหมายหลังจากที่เป็นอาจารย์แพทย์ในทางปฏิบัติมานานเกือบครึ่งศตวรรษรูปวาดของเขาถูกแขวนไว้อย่างถาวรเคียงข้างดร.อัลเฟรด บลาล็อกชายที่เขาเคยยืนเป็นเงาให้บนม้านั่งตัวนั้นบัดนี้เงาได้กลายเป็นเจ้าของแสงสว่างและประวัติศาสตร์การแพทย์ไม่สามารถลบชื่อเขาได้อีกต่อไปวิเวียน โทมัสอาจจะไม่ใช่หมอคนแรกที่ผ่าตัดหัวใจแต่เขาคือหัวใจที่ทำให้การผ่าตัดนั้นเป็นไปได้เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของอดีตแต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าอคติสามารถปิดกั้นความก้าวหน้าของมนุษยชาติได้นานเพียงใดกี่ชีวิตที่ต้องสูญเสียไปเพียงเพราะเราเลือกที่จะมองสีผิวก่อนมองความสามารถและในวินาทีนี้ยังมีอัจฉริยะอีกกี่คนที่ยังถูกกักขังอยู่ในเงามืดของสังคมเพียงเพราะพวกเขาไม่มีป้ายชื่อที่โลกยอมรับแฟ้มลับคดีวิเวียน โทมัสอาจจะถูกปิดลงอย่างสมเกียรติแต่การสืบสวนหาความจริงในหน้าประวัติศาสตร์ยังไม่สิ้นสุดเพราะความจริงไม่ได้อยู่ที่ใครเขียนบันทึกแต่อยู่ที่ว่าใครคือคนที่ลงมือเปลี่ยนโลกใบนี้จริงๆแล้วคุณล่ะพร้อมจะมองหาอัจฉริยะที่ถูกซ่อนอยู่รอบตัวคุณหรือยังถ้าคุณชอบเรื่องราวทางการแพทย์ที่ลึกลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อติดตามแฟ้มลับต่อไปในซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files เรื่องจริงที่ยิ่งกว่าจินตนาการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ